เก่งมากมือข้างนี้เอาไว้ทำอะไรเกลฝ่ามืออยู่ไรห้ามญาติปางห้ามญาติฝ่ามือมือใช้สองมือสิคะลูกใช้ทำไมบัวใช้ทำไมบัวใช้ทำไมบัวกินได้กินได้โอเคหัวล้อโอเคเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวจะทำให้มาตรงนี้เลยเดี๋ยวมาเลย